รู้สึกดีมากเลยค่ะที่ได้มาปล่อยปูที่นี่รู้สึกร่มใจมากเลยค่ะที่นี่ก็ลมพัดเย็นสบายมากได้ยินเสียงคลื่นรู้สึกเงียบแล้วก็รู้สึกสบายใจมากเลยค่ะที่ได้มาที่นี่ผมดีใจมากเลยครับที่ได้มาปล่อยปูที่ธรรมชาติแบบนี้ครับเพราะแต่บ้านผมเป็นป่าโกงกลางเป็นบ่อเลี้ยงปูครับมันรู้สึกพิเศษตรงที่แบบที่นี่รู้สึกทำให้สบายใจที่นี่เป็นที่สามารถมาท่องเที่ยวมาได้ค่ะหนูรู้สึกดีใจมากค่ะที่วันนี้ทางโรงเรียนได้พามาปล่อยปูและหนูจะขออนุรักษ์ธรรมชาติของเราไว้ให้อยู่กับบ้านเมืองของเราตลอดไปค่ะรู้สึกภาคภูมิใจค่ะที่บ้านหนูเป็นที่ท่องเที่ยวที่ดีที่หนึ่งเลยค่ะรู้สึกดีมากที่ได้เกิดมาที่นี่เหมือนกันค่ะ